กำลังจะจบการศึกษาแล้วกำลังจะสู่โลกของการทำงานเนี่ยเขาควรพัฒนาตัวเองด้านเทคโนโลยียังไงบ้างผมมองว่าเทคโนโลยีน่าจะช่วยให้เราเหมือนกับใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งก็เราก็ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นเหมือนกันพอเทคโนโลยีมันลุดหน้าไปมากใช้ AI ใช้หุ่นยนต์แทนคนแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งถูกดีดออกจากระบบงานเพราะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีพวกโรบอทอะไรต่างๆคุณพงศธรมองเรื่องนี้ยังไงทุกวันนี้เนี่ยคนนิยมใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นคุณพงศธรคิดว่าแนวโน้มจากนี้ไปอีกประมาณสัก5 ปี 10 ปีเนี่ยเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาแทนที่รถของใช้พลังงานสันดาปมากน้อยแค่ไหนถ้าจะให้คำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่กำลังจะจบการศึกษาแล้วกำลังจะสู่โลกของการทำงานเนี่ยเขาควรพัฒนาตัวเองด้านเทคโนโลยียังไงบ้างก็จริงถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับการพัฒนาเทคโนโลยีก็คือยังไงก็จะต้องตามไอ้เทรนด์ของเทคโนโลยีให้ได้นะครับแล้วก็ต้องมองให้ออกด้วยว่าอีกหน่อยเทคโนโลยีมันจะพาเราไปในด้านไหนนะครับอย่างการพูดถึง AI อย่างเงี้ยถามว่า AI เนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าพูดว่ามันก็มีมาน่าจะสัก50-60 ปีก่อนครับแต่มาปัจจุบันเนี่ยตัว AI เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นไปได้เร็วมากเพราะว่าความสามารถของคอมพิวเตอร์ในการที่จะคำนวณนะครับมันก็เลยทำให้การประมวลผลเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นทำให้มันสามารถประเมินได้ว่าอะไรคือผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนรุ่นใหม่จำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็จะต้องตามให้ทันนะครับเพราะว่าถ้าขาดพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้เราไม่ทำให้เราไม่สามารถจะพัฒนาตัวเราเองให้เท่าทันกับสังคมได้มองอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่มีการกลัวกันว่าพอเทคโนโลยีมันลุดหน้าไปมากใช้ AI ใช้หุ่นยนต์แทนคนแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งถูกดีดออกจากระบบงานเพราะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีพวกโรบอทอะไรต่างๆคุณพงศธรมองเรื่องนี้ยังไงฮะจริงๆนะสมัยตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์ใหม่ๆเนี่ยมันก็มองแบบนั้นเหมือนกันนะว่ามันจะต้องมีคนตกงานเยอะเลยแต่จริงๆนะผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมาช่วยเสริมสร้างให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้มาแย่งงานของคนขนาดนั้นมันก็ยังมีงานพื้นฐานที่มนุษย์ยังจำเป็นที่จะเป็นคนที่จะต้องทำอยู่มันไม่ถึงขนาดที่ว่าเอา AI เอาหุ่นยนต์มาแทนที่คนอย่างนั้นเลยฮะมันเป็นถึงขนาดนั้นไหมว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยหรือคนบางส่วนที่เคยนั่งทำงานอยู่ดีๆอยู่ในหน้าที่การงานดีๆเนี่ยพอวันหนึ่งโอ้โหมันใช้โรบอทแล้วเขาถูกดีดออกมาจากระบบงานเฉยเลยผมยังไม่เชื่อนะผมว่างานมันจำนวนงานมันจะได้มากขึ้นมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคนที่ถูกดีดก็คือคนที่ไม่พัฒนาตัวเองไม่ตามกระแสให้ทันนั่นอาจจะถูกดีดถูกไหมแต่คนทั่วไปเนี่ยถ้าสามารถยังตามเทคโนโลยีทันมันก็ยังสามารถที่จะอยู่ในงานได้แต่เขาเรียกว่าอะไรนะงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมมองว่าเทคโนโลยีน่าจะช่วยให้เราเหมือนกับใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งก็เราก็ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะคนทำงานนะครับเพราะว่า
คนทำงานมันต้องขวนขวายตลอดเวลาเหมือนประชุมออนไลน์เงี้ยครับซึ่งสมัยก่อนถ้าไม่ประชุมออนไลน์ยิ่งช่วงตอนโควิดนะพวกน้องๆเขาก็บ่นเพราะว่าบางทีตอนนั้นน่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการออนไลน์การเข้าถึงกันเร็วมากบางทีเขายิ่งพวกรุ่นใหม่ไฟแรงบางทีเขาประชุมเรียกประชุม2 ทุ่มถูกไหมเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตก็เปลี่ยนไปแล้วเขาก็ถูกเบียดเบียนไปบ้างแต่ตอนนี้เข้าใจว่ามันเริ่มมาปรับสมดุลละเวลาการเรียกประชุมกันก็มันก็ค่อนข้างจะไม่ล้ำเข้าไปมากนักอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้การประชุมออนไลน์เนี่ยตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเราประชุมออนไลน์กันมากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีบางคนที่บอกว่ามันก็ใช้ได้นะแต่ประสิทธิภาพของการประชุมออนไลน์เนี่ยมันไม่เท่ากับการประชุมที่มาพบปะหน้าตากันจริงๆแบบ 100% ครับเป็นแบบนั้นไหมฮะจริงๆแล้วมันก็มีส่วนนะเพราะว่าประชุมออนไลน์เนี่ยถ้าทุกคนไม่เปิดกล้องเราก็ไม่เห็นหน้าถึงเปิดกล้องเราเห็นหน้าซึ่งหน้าทุกคนมันอยู่ในแค่จอเนี่ยนะครับแต่เราไม่สามารถรู้สึกได้ว่าคนนี้เห็นด้วยกับเราคนนี้ไม่เห็นด้วยคนนี้มันเบื่อมากเลยเราจะไม่เห็นอย่างนั้นนะเพราะว่าความที่ image มันค่อนข้างเล็กใช่ถูกไหมแต่ในขณะที่เรามาเจอกัน face to face เนี่ยเราสามารถเซนส์ได้เลยว่าคนเนี้ยรู้สึกจะไม่ค่อยแฮปปี้ละมันมีภาษากายบอกมันมีภาษาใช่มันมีภาษากายบอกแล้วมันมีความชัดเจนกว่าเยอะก็แสดงว่าเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นที่เราใช้ประชุมออนไลน์ได้แต่ถ้าเรื่องแบบสำคัญจำเป็นจริงๆเนี่ยไม่ควรใช้ถูกครับ มันก็มีข้อดีและข้อเสียในทุกเรื่องครับเรื่องของพลังงานในอนาคตที่ทุกวันนี้เนี่ยคนนิยมใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นคุณพงศธรคิดว่าแนวโน้มจากนี้ไปอีกประมาณสัก5 ปี10 ปีเนี่ยเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาแทนที่รถของใช้พลังงานสันดาปมากน้อยแค่ไหนบางคนบอกว่าโอ้ใช้น้ำมันคล่องตัวมากเลยหมดก็เติมปั๊มมีทั่วไปเลยขับไปแป๊บนึงก็เจอปั๊มแล้วแต่พอมาวัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของราคาเนี่ยยอมลำบากหน่อยกลับไปชาร์จไฟทุกวันคุณพงศธรมองแนวโน้มในอนาคตยังไงบ้างสำหรับคนที่อยู่ในองค์กรน้ำมันแบบนี้เราก็ยังเชื่อว่าองค์กรในเชิงของการใช้ fossil fuel เนี่ยนะครับคือแก๊สกับน้ำมันเนี่ยโดยเฉพาะแก๊สเนี่ยยังน่าจะอยู่ได้อีกค่อนข้างนานเพราะว่ายังไงเรายังเชื่อว่าแก๊สนี่คือพื้นฐานในการที่จะเขาเรียกอะไรนะในการที่จะผลิตไฟฟ้าที่มีความสะอาดระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่เราจะเอาพลังงานหมุนเวียนจากโซล่านะครับจากลมในบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าการใช้พลังงานโซล่าต้องใช้พื้นที่มหาศาลพลังงานลมบ้านเรามันก็ไม่มีความแรงของลมเพียงพอนะครับที่ผ่านมาอย่าลืมว่าเริ่มต้นเองรัฐบาลก็ซับซิไดซ์เยอะมากนะครับก็เรายังเชื่อว่าไอ้ fossil fuel เนี่ยยังน่าจะอยู่ไปได้อีกพักใหญ่นะครับไอ้ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการที่ใช้กับเมืองใหญ่มันก็ยังพอไหวแต่ถ้าเราไปมองอยู่ในที่เวลาเราไปต่างจังหวัดไปในตำบลเล็กๆครับที่บางทียังมีปั๊มหลอดแก้วอยู่นะครับหรือการเติมโดยใส่ขวดเหล้ามันเป็นความสะดวกมันเป็นอะไรที่มันยังนึกไม่ออกว่าเมื่อไหร่มันจะมีไอ้ที่ชาร์จไฟอยู่ทุกจุดได้ขนาดนั้นเนี่ยครับสำหรับบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นสถานการณ์โลกคู่ขัดแย้ง
ระหว่างประเทศ ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่รุนแรงขึ้น หรือก่อสงครามกันขึ้นเนี่ยในฐานะองค์กรที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเนี่ยเราควรจะเตรียมรับมือยังไงบ้าง ก็จริงๆแล้วในส่วนของปตท.สผ.เองเนี่ย เราก็เตรียมรับมือนะครับ คือจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะหาแหล่งพลังงานในภูมิภาคต่างๆนะครับ จริงๆเราก็มีอยู่ใน Middle East แต่จริงๆเรามีในมาเลเซียในพม่าในประเทศนะครับในแอฟริกาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยในเชิงของสงครามจริงๆอ่ะในเชิงของการตัดซัพพลายของพลังงานมันก็ไม่ถึงขนาดที่เขาจะตัดซัพพลายกันขนาดนั้นนะครับยกเว้นแต่เพียงปัญหาหนึ่งก็คือพอมันเกิดวิกฤตในด้านสงครามเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาของพลังงานมันสูงขึ้นใช่ใช่ใช่แต่อย่างที่คุณพงศธรบอกว่าเรามีแหล่งสำรองฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจับพลัดจับผลูมันมีสงครามเกิดขึ้นมันมีผลต่อราคาน้ำมันแน่เนี่ยไทยเราจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนฮะก็เราน่าจะได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับคือจริงๆแล้วทางปตท.เองก็พยายามจะดูแลนะครับเรามีสัญญาระยะยาวซึ่งไอ้สัญญาระยะยาวของ LNG หรือแหล่งแก๊สต่างๆที่อยู่รอบบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยกระทบแต่มันจะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นเหมือนมันเป็นวอลลุ่มที่โฟลว์อยู่เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบได้ตลอดระยะเวลาการทำงานของคุณพงศธรนะฮะมีใครเป็นไอดอลหรือใครที่เป็นบุคคลต้นแบบให้กับเราในการทำงานไหมฮะก็จริงๆถ้าจะพูดไปก็อาจจะเป็นผู้ก่อตั้งปตท.นะครับท่านดร.ทองฉัตรหงส์ระดารมนะครับท่านก็เป็นผู้ที่มีความสามารถสูงมากนะครับก็ ท่านมาก่อตั้งปตท.นะครับแล้วหลังจากที่ท่านตั้งปตท.ได้เรียบร้อยปั๊บเนี่ยท่านก็มาตั้งปตท.สผ.นะครับท่านก็เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่คนแรกของปตท.สผ.ซึ่งผมก็เห็นวิธีการทำงานของท่านการประสานงานการเขาเรียกว่าอะไรนะการไปสัมพันธ์กับต่างประเทศมีจำได้ว่าท่านบอกว่าถ้าไปพม่านี่อย่าลืมหิ้วทุเรียนไปนะไปเพราะว่าทางโน้นเขาชอบก็สร้างความสัมพันธ์ซึ่งเราก็เรียนรู้จากไอ้เกรดเล็กเกรดน้อยอย่างเงี้ยทำให้เราก็สามารถไปสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศในการที่จะไปเอาไอ้แหล่งสัมปทานที่โอมานที่ UAE นะครับที่ประเทศต่างๆก็ท่านก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นผู้ที่ก่อสร้างผลักดันนะครับวงการพลังงานผ่านกลุ่มปตท.นะครับผมก็มีแรงบันดาลใจที่ได้เรียนรู้จากท่านแล้วก็พยายามทุ่มเทแล้วก็ทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างดร.ทองฉัตรหงส์ระดารมครับขอบคุณครับมีการตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีที่มันรุดหน้าไปเร็วขนาดนี้เนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันช่วยลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของคนหรือว่ามันยิ่งถางช่องว่างความเหลื่อมล้ำนี้ออกไปอีกมันมีผมมองว่ามันมีสองมุมนะครับจริงๆถ้ามุมหนึ่งอ่ะมันก็จะช่วยลดความห่างแต่คนที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยมันสามารถถีบตัวเองให้ห่างจากคนอื่นไปได้อีกเยอะนะครับคือการที่มีแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันทำให้ทุกคนมันเข้าถึงทำให้ทุกคนมีชีวิตที่สะดวกขึ้นนะครับแต่
การที่คนที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ยเขาสามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้สร้างเวลให้กับตัวเองได้นะครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ